มิประเทศและที่ตั้งบนแนวสันเขาพนมดงรักที่ทอดตัวยาวพาดผ่านพรมแดนไทยกัมพูชามีจุดหนึ่งที่สูงชันและเต็มไปด้วยโขดหินสีแดงปนเทานั่นคือภูฝ้ายเนินหินภูเขาไฟเก่าในเขตอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษด้านใต้ติดชายแดนประเทศกัมพูชาปราสาทภูฝ้ายตั้งอยู่บนที่ราบเหล็กๆบนยอดเนินความสูงราว 548 เมตรจากระดับน้ำทะเลพื้นที่โดยรอบปกคลุมด้วยป่าโปร่งสลับป่าเต็งรังมีไม้พื้นถิ่นอย่างเต็งรังและประดู่ขึ้นแซมท่ามกลางหญ้าคาในฤดูแล้งและเขียวชอุ่มด้วยเถาวัลย์ในฤดูฝนทิศตะวันออกของปราสาททอดสายตาออกไปเห็นที่ราบลุ่มกัมพูชาในวันที่อากาศปลอดโปร่งสามารถมองเห็นหมู่บ้านและทุ่งนาไกลสุดลูกหูลูกตาส่วนทิศตะวันตกเป็นแนวเขียวสูงต่อเนื่องของเทือกเขาพนมดงรักสร้างภูมิทัศน์ที่เหมาะแก่การเฝ้าระวังและเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมาตั้งแต่อดีตบริเวณยอดเนินที่ตั้งปราสาทนั้นเป็นหินทรายขนาดใหญ่เรียงซ้อนเป็นฐานธรรมชาตินักโบราณคดีเชื่อว่าพื้นที่นี้ถูกเลือกเพราะมีแหล่งหินและทรัพยากรน้ำจากลำห้วยเล็กๆด้านตะวันตกเฉียงเหนือเพียงพอสำหรับช่างก่อสร้างและชุมชนเล็กๆที่อาจเคยอาศัยอยู่ในละแวกนี้รอบปราสาทในปัจจุบันเงียบสงบมีเพียงเสียงลมพัดและนกป่าแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปราว1,000 ปีก่อนเสียงสกัดหินค้อนเหล็กและเสียงสวดบูชาอาจก้องกังวานไปทั่วทั้งภูเขาแห่งนี้นี่คือพื้นที่ที่ภูมิประเทศเองก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าที่ปราสาทภูฝ้ายบรรจุเอาไว้ประวัติการสร้างปราสาทภูฝ้ายกำเนิดในยุคขอมกลางหัวใจแห่งศรัทธาปราสาทภูฝ้ายถูกขุดค้นศึกษาในปี 2556 โดยกรมศิลปากรที่ปรึกษาทางโบราณคดีเสนอยกให้มีอายุในช่วงกลางปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ถึงกลางพุทธศตวรรษที่ 16 ราวพ.ศ. 1487 ถึง 1544 สอดคล้องกับศิลปะขอมแบบเขมรแปรรูปเหมือนปราสาทเนียงเขมาปราสาทมีชัยและปราสาทเบงในยุคนั้นศาสนสถานเช่นนี้มักถูกสร้างโดยชุมชนท้องถิ่นหรือชนชั้นปกครองเพื่อถวายแด่เทพเจ้าฮินดูและผู้คนสักการะในลักษณะที่เป็นศาสนสถานประจำภูมิภาคบ่งบอกถึงความเชื่อและอัตลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกในชุมชนรูปแบบสถาปัตยกรรมศิลปะที่ถ่ายทอดความศักดิ์สิทธิ์โบราณสถานถูกสร้างด้วยอิฐและศิลาแรงมีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดด้านละ 7.2 เมตรตั้งบนลานหินธรรมชาติบนยอดภูฝ้ายฐานเรือนธาตุสูงประมาณ 1.75 เมตรและมีลักษณะคล้ายกับปราในยุคนั้นเช่นปราสาทเนียงเขมาปราสาทมีชัยและปราสาทเบงนอกจากนี้ยังพบว่าบริเวณโดยรอบอาจมีแนวกำแพงแก้วล้อมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดประมาณ 40 คูณ 50 เมตรและเคยมีอาคารประกอบอื่นที่ยังไม่ชัดเจนการใช้งานมรดกทับหลังความงามที่ยังคงอยู่ไฮไลท์สำคัญที่สุดของปราสาทภูฝ้ายคือทับหลังรูปนารายณ์บรรทมศิลป์หรือพระวิษณุอนันตสายินปัตมาอนาภะซึ่งยังคงปรากฏความงดงามอย่างน่าทึ่งแม้จะถูกรื้อออกจากตัวปราสาทและถูกเก็บรักษาไว้ณวัดสุพรรณรัตน์หรือวัดบ้านพรานโดยชาวบ้านและเจ้าอาวาสในพื้นที่เกรงว่าจะถูกโจรกรรมจึงไม่ยอมส่งต่อกรมศิลปากรที่พยายามนำไปเก็บที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายจากการวิเคราะห์ศิลปะเครื่องแต่งกายของพระนารายณ์อาทิชดาและเครื่องประดับจัดว่าเป็นงานศิลปะขอมแบบเกาะแก่ที่มีอายุราวพ.ศ. 1500 ภาพนี้จึงเหมือนหน้าต่างสู่อดีต
ที่ช่วยให้เราเชื่อมถึงความเชื่อความศรัทธาของผู้สร้างเมื่อหลายร้อยปีก่อน นิเวศอารามสมัยโบราณดื่มด่ำกับบรรยากาศโบราณในจินตนาการย้อนกลับไปเมื่อพันปีก่อนปราสาทภูฝ้ายตั้งอยู่ในภูมิทัศน์ภูเขาลูกโดดมีสันปันน้ำและน้ำจากลำห้วยเล็กไหลผ่านยอดเขาเผยให้เห็นหมอกยามเช้าที่ไหลเลียโขดหินวัดภูฝ้ายอาจมีผู้นำนักบวชและชุมชนศรัทธาปีนขึ้นด้วยเท้าเพื่อประกอบพิธีกรรมบูชาศิวลึงหรือสถาปนาเทพแห่งจักรวาลเข้ากับธรรมชาติของภูเขาศักดิ์สิทธิ์อย่างลึกซึ้งเรื่องเล่าของชุมชนท้องถิ่นยังกล่าวถึงสระน้ำโบราณทางทิศใต้ของภูฝ้ายที่มีความใสสะอาดและเชื่อมกับตาน้ำในหมู่บ้านใกล้เคียงเพิ่มชั้นของความเชื่อเรื่องน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมสมัยโบราณการทำลายและการรักษาปัจจุบันปราสาทเหลือเพียงซากปรังและเศษหินอิฐที่ใช้สร้างโครงสร้างหลักถูกทำลายอย่างหนักจากการขุดค้นและการลักลอบมีแต่ร่องรอยต่อสู้กับการเวลาที่น่าสะเทือนใจคือความทุ่มเทของชุมชนที่ร่วมรักษาทับหลังหลักเอาไว้แม้จะไม่สมบูรณ์แต่ถือเป็นหัวใจของปราสาทที่ยังเต้นอยู่การที่ชุมชนท้องถิ่นหวงแหนและคุ้มครองโบราณวัตถุเช่นนี้สะท้อนถึงสำนึกอนุรักษ์ซึ่งอาจมีมากกว่างบประมาณหรือนโยบายรัฐเป็นแรงขับเคลื่อนที่ไม่เปล่งเสียงดังในประวัติศาสตร์บทสรุปปราสาทภูฝ้ายคือเวทีทางศรัทธาที่ฉายซ้อนระหว่างอดีตกับปัจจุบันจากการสร้างบนยอดภูเขาศักดิ์สิทธิ์วิถีชุมชนที่เคารพบูชาผ่านศาสนสถานศิลปะขอมที่สะท้อนคติและเทคนิคจนถึงการรักษาโดยท้องถิ่นปราสาทนี้ไม่ใช่แค่ก้อนหินเก่าแต่เป็นพยานแห่งศรัทธาวิถีชีวิตและสำนึกของผู้คนกว่า 500-600 ปีใครกันคือผู้สร้างปราสาทประจำชุมชนไม่ใช้โครงการระดับจักรวรรดิจากผลขุดแต่งพ.ศ. 2556และการเปรียบเทียบผังศิลปะกำหนดอายุได้ราวกลางพุทธศตวรรษที่ 15 ถึงกลางพุทธศตวรรษที่ 16 ตัวเรือนธาตุผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพิ่มมุมคล้ายกลุ่มกอแกบันไทสรีจึงเข้าศิลปะแบบแปรรูป Provincial Vernacular Khmer มากกว่าจะเป็นงานช่างในราชสำนักตรงๆบ่งว่าผู้ว่าจ้างน่าจะเป็นชนชั้นปกครองท้องถิ่นหรือขหบดีพราหมณ์ในพื้นที่ที่ขับเคลื่อนศรัทธาร่วมกับชุมชนรอบภูเขาไฟเก่าแห่งนี้เขาลางจากทับหลังภาพพระวิษณุอนันทสายินหรือหน้ารายบรรทมศิลป์ซึ่งเคยติดที่ประตูปราสาทปัจจุบันชุมชนอัญเชิญไปเก็บรักษาที่วัดสุพรรณรัตน์หรือวัดบ้านพรานขุนหารนักอนุรักษ์ไทยระบุรูปแบบอยู่ในสมัยปาปวนสะท้อนฐานความเชื่อไวยสนพนิกายและธรรมเนียมการอุทิศของชนชั้นนำท้องถิ่นที่นิยมสร้างศาสนสถานขนาดย่อมบนยอดภูเด่นๆเป็นภูศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเมืองแบบอย่างผู้ศรัทธาไม่ใช่กษัตริย์ในโลกเขมรในดินแดนเขมรเองก็มีกรณีคลาสสิกอย่างบันไทสรีที่ผู้ศรัทธาเป็นพราหมณ์ชั้นสูงอย่างยัชวราหะมิใช่พระมหากษัตริย์แสดงให้เห็นว่าศาสนสถานโดยผู้นำท้องถิ่นเป็นรูปแบบปกติในศตวรรษที่ 10-11 ซึ่งสอดรับบริบทของภูฝ้ายอย่างยิ่งโครงสร้างแรงงานใครทำอะไรบ้างลองมองไซต์ก่อสร้างบนหลังคาโลกย่อมๆของพนมดงรักจะเห็นแรงงานหลากบทบาททำงานประสานกันแบบงานบุญงานเกณฑ์คณะช่างฝีมือหรือทีมหลักที่เดินทางระหว่างเมืองช่างศิลาแรงอิฐหินทรายก่อฐานศิลาแรงอิฐตัวเรือนและองค์ประกอบหินทรายในจุดสำคัญช่างสลักทับหลังและวงกบรับงานรายละเอียดสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์เช่นนารายบรรทมศิลป์หลักฐานทั่วโลกเขมรชี้ว่ามีการจัดทีมช่างไม้ช่างสอช่างยกหินและ
ลูกหาบหรือคนลากหินอย่างเป็นระบบในโครงการศาสนสถานยุคนั้นซึ่งสันนิษฐานได้ว่าภูฝ้ายก็คงอาศัยโครงเดียวกันเพียงปรับสเกลให้เล็กลงตามฐานทรัพยากรของชุมชนแรงงานชุมชนการเกณฑ์แรงงานหรือทำบุญแรงเอกสารเชิงสังคมประวัติศาสตร์ของกัมพูชากล่าวถึงแรงงานภาคบังคับและแรงงานสังกัดวัดหรือเทวสถานที่หล่อเลี้ยงระบบศาสนสถานประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนาที่ปลูกข้าวครึ่งปีก่อศาสนสถานอีกครึ่งปีตามวัฏจักรชลประทานและฤดูกาลภูฝ้ายซึ่งเป็นศาสนสถานประจำชุมชนจึงมีแรงงานท้องถิ่นร่วมทั้งในฐานะศรัทธาและหน้าที่ต่อผู้นำบ้านเมืองผู้นำศาสนาและผู้ประสานงานพราหมณ์และอาจารย์เวทและหัวหน้าสงฆ์ท้องถิ่นทำหน้าที่กำกับพิธีกำหนดคติผังเช่นการยกยอดเป็นเขาพระสุเมนและคอยผนึกกำลังทรัพยากรจากชนบทสู่ยอดภูรูปแบบนี้พบทั่วในโลกเขมรและอธิบายได้ว่าทำไมยอดภูโดดเด่นจึงถูกเลือกเป็นหัวใจเมืองวัสดุเทคนิคและเหตุผลที่บอกว่าคนในพื้นที่มีบทบาทสูงศิลาแรงและอิฐเผาตัวฐานและชำรับทรงเรือนธาตุของภูฝ้ายใช้ศิลาแรงวัสดุท้องถิ่นอีสานใต้ซึ่งแข็งทนผุพังและหาได้แกล้งพื้นที่ขณะที่เรือนธาตุใช้อิฐเผามาตรฐานโบราณนิยมก้อนหนาขนาดใหญ่วิธีนี้ลดภาระขนย้ายหินทรายจากระยะไกลเหมาะกับงานขนาดชุมชนมากกว่าระดับราชมหานครการยกวัสดุขึ้นสันเขาโบราณคดีเขมรชี้ถึงการใช้คานไม้เชือกและทางลาดดินหรือนั่งร้านในการขนย้ายก้อนหินหนักการตั้งฐานบนลานหินธรรมชาติของภูฝ้ายช่วยลดงานเทคอนกรีตยุคโบราณและเอื้อให้ชุมชนทำเองได้มากขึ้นขั้นตอนการก่อสร้างภาพสรุปตามหลักฐานเปรียบเทียบเตรียมพื้นที่บนลานหินปรับผิวหน้าหินทำแนวฐานศิลาแรงเป็นแท่นสี่เหลี่ยมยกพื้นสูงประมาณ 1.75 เมตรตามสภาพคงเหลือแล้วตีผังเรือนธาตุจัตุรัสเพิ่มมุมก่อเรือนธาตุอิฐเผาก้อนหนาเรียงแน่นด้วยปูนอินทรีย์บางแห่งใช้ยางไม้หรือดินผสมตัดมุมให้ได้รูปทรงตามคติจักรวาลติดตั้งกรอบประตูและทับหลังชิ้นงานหินทรายแกะสลักถูกยกเข้าที่โดยเฉพาะทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ซึ่งเป็นหัวใจภาพเล่าของศาสนสถานฉาบแต่งและพิธีการเปิดใช้ปิดท้ายด้วยงานฉาบและพิธียกศิวลึงหรือสัญลักษณ์ไวยสนุในองค์ประธานแล้วเริ่มใช้เป็นศูนย์กลางพิธีของหมู่บ้านทำไมจึงเชื่อได้ว่าเป็นฝีมือชนท้องถิ่นนำขนาดและแผนผังตรงกับศาสนสถานระดับชุมชนในศตวรรษที่ 10-11 หรือคริสตศักราชมากกว่าวิหารรัฐขนาดใหญ่วัสดุใช้ศิลาแรงและอิฐเป็นหลักซึ่งหาได้ในพื้นที่คติไวยสนุและศิลปะแปรรูปสะท้อนความเป็นเขมรท้องถิ่นที่ผสานรูปแบบจากศูนย์กลางเช่นเกาะแกหรือบันไทสรีแต่ตีความใหม่ให้เข้ากับทรัพยากรและภูมิทัศน์บนสันเขาเกร็ดท้ายเรื่องเชื่อมอดีตกับปัจจุบันทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ที่ชุมชนช่วยกันรักษาไว้ที่วัดสุพรรณรัตน์ทุกวันนี้ไม่เพียงแต่เป็นหลักฐานศิลปะแต่ยังเป็นรอยนิ้วมือของการดูแลมรดกโดยคนในถิ่นตั้งแต่อดีตที่ร่วมแรงสร้างจนปัจจุบันที่ร่วมแรงเฝ้ารักษาหมายเหตุอายุสมัยคือกลางพุทธศตวรรษที่ 15 ถึงกลางพุทธศตวรรษที่ 16 เทียบคริสตศักราชราวคศ 907 ถึง 1057 เพราะพศ-543 เท่ากับคศ ซึ่งสอดคล้องกับช่วงปลายเกาะแกและบันไทสรีที่ถูกใช้เป็นฐานเปรียบเทียบของอายุปราสาทภูฝ้ายตามรายงานขุดแต่งทางราชการไทยวัตถุประสงค์ในการสร้างปราสาทภูฝ้ายศาสนสถานสำหรับพิธีกรรมและความเชื่อศูนย์กลางศรัทธาไวยสนกปราสาทภูฝ้ายมีทับหลังหลักเป็นภาพพระนารายณ์บรรทมศิลป์ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นศาสนสถานสำหรับลัทธิไวยสนกและเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมทางศาสนาสำหรับชุมชนภูมิทัศน์เชิงศักดิ์สิทธิ์การสร้างบนสันเขาสูงชี้ไปยังคติจักรวาลของว่าเขาภูฝ้ายเป็นเขาพระสุเมรุแทนศูนย์กลางจักรวาลบนโลกมนุษย์ช่วยให้พิธีกรรมและการบูชาเกิดความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น
แสดงอำนาจและสถานะของชนชั้นนำท้องถิ่น แม้ไม่มีหลักฐานว่าพระมหากษัตริย์เป็นผู้สร้าง แต่ชนชั้นปกครองหรือพราหมณ์ชั้นสูงในพื้นที่ ใช้การสร้างปราสาทเป็นเครื่องมือแสดงอำนาจทางศาสนาและการเมือง การสร้างศาสนสถานขนาดเล็กแต่โดดเด่นบนยอดภูช่วยให้ชุมชนรอบข้างตระหนักถึงความศักดิ์สิทธิ์ของผู้นำและผูกพันกับพื้นที่ ศูนย์กลางชุมชนและกิจกรรมสังคม ปราสาทภูฝ้ายไม่ได้เป็นเพียงสถานที่บูชา แต่เป็นศูนย์กลางชุมชนเช่น พิธีบูชาฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าว ประชุมเรื่องสาธารณะ การรวมแรงงานชุมชนมาสร้างปราสาทสะท้อนการผูกสัมพันธ์ทางสังคมและสร้างความสามัคคีในหมู่บ้าน การสะท้อนศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น ศิลปะแปรรูป Provincial เขมร ปราสาทภูฝ้ายเป็นตัวอย่างการถ่ายทอดรูปแบบขอมจากศูนย์กลางสู่ชนบท วัตถุประสงค์ในการสร้างจึงรวมถึงการถ่ายทอดความรู้ด้านศิลปะและเทคนิคการก่อสร้างให้กับช่างท้องถิ่น ลวดลายทับหลังและวงกบยังสะท้อนคติและเรื่องเล่าทางศาสนาที่ชุมชนสามารถเข้าใจและบูชาได้ จุดประสงค์เชิงพิธีกรรมภูมิศาสตร์ การตั้งปราสาทบนสันเขาพนมนงรักไม่เพียงเพื่อให้มองเห็นได้เท่านั้น แต่เป็นเครื่องหมายทางภูมิศาสตร์และพิธีกรรมทำหน้าที่เป็นเขาศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนและเป็นจุดสังเกตเชิงสัญลักษณ์สำหรับพื้นที่การปกครองและการสื่อสารระหว่างหมู่บ้านสรุปวัตถุประสงค์หลักศาสนสถานและศูนย์กลางพิธีกรรมให้ชุมชนประกอบพิธีบูชาเทพและปฏิบัติศาสนาแสดงอำนาจท้องถิ่นชี้สถานะและอิทธิพลของชนชั้นนำในพื้นที่ศูนย์กลางสังคมรวมแรงงานและกิจกรรมชุมชนคุณค่าและความสำคัญของปราสาทภูฝ้ายคุณค่าทางศิลปกรรมสถาปัตยกรรมขอมท้องถิ่น Provincial เขมรปราสาทภูฝ้ายเป็นตัวอย่างของศิลปะแปรรูปจากศูนย์กลางเขมรมาปรับใช้กับทรัพยากรท้องถิ่นเช่นศิลาแรงและอิฐเผาลวดลายแกะสลักและทับหลังเช่นผ้าพระนารายณ์บรรทมศิลป์และลวดลายดอกไม้สัตว์ในเทพนิยายเป็นหลักฐานความเชื่อและฝีมือช่างท้องถิ่นที่สอดคล้องกับยุคกลางปลายศตวรรษที่ 16 พุทธศักราชคุณค่าทางประวัติศาสตร์หลักฐานชุมชนและอารยธรรมท้องถิ่นแสดงถึงวิถีชีวิตการรวมแรงงานและบทบาทชนชั้นปกครองท้องถิ่นในการสร้างศาสนสถานเชื่อมโยงยุคกลางขอมท้องถิ่นอีสานใต้ช่วยนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีเข้าใจการกระจายอิทธิพลวัฒนธรรมขอมและการสร้างศาสนสถานขนาดย่อมในภูมิภาคชายแดนคุณค่าทางพิธีกรรมและศาสนาศูนย์กลางศรัทธาและพิธีกรรมปราสาทภูฝ้ายไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างแต่เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเชื่อมโยงชุมชนกับจักรวาลตามคติเขมรภูศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนการสร้างบนสันเขาสูงทำให้ภูฝ้ายกลายเป็นจุดศูนย์กลางทางจิตวิญญาณและเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ในท้องถิ่นคุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมศูนย์กลางชุมชนเป็นสถานที่รวมแรงงานพิธีกรรมการเรียนรู้ศิลปะและกิจกรรมชุมชนการถ่ายทอดศิลปะและความเชื่อสู่รุ่นต่อไปลวดลายแกะสลักและเทคนิคการสร้างสะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถูกส่งต่อจากช่างรุ่นก่อนสู่ช่างรุ่นหลังคุณค่าทางภูมิศาสตร์และสัญลักษณ์จุดสังเกตเชิงสัญลักษณ์การตั้งปราสาทบนยอดภูทำให้มองเห็นชุมชนรอบภูและทำหน้าที่เป็นเครื่องหมายภูมิศาสตร์และศาสนสถานประจำชุมชนความเชื่อมโยงภูมิทัศน์และจักรวาลสะท้อนคติจักรวาลของขอมที่ภูเขาเป็นตัวแทนเขาพระสุเมนและศาสนสถานเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลบนโลกสรุปความสำคัญศิลปกรรมเป็นตัวอย่างศิลปะขอมท้องถิ่นและฝีมือช่างในยุคกลางประวัติศาสตร์แสดงวิถีชีวิตชุมชนและอิทธิพลวัฒนธรรมขอมศาสนาและพิธีกรรมเป็นศูนย์กลางศรัทธาและภูศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนสังคมและวัฒนธรรมเป็นศูนย์รวมกิจกรรมชุมชนและการเรียนรู้ศิลปะ
ภูมิศาสตร์และสัญลักษณ์ แสดงการเชื่อมโยงพื้นที่ ทัศนียภาพและคติจักรวาล การเข้ามามีบทบาทในยุคปัจจุบันของปราสาทภูฝ้าย แหล่งเรียนรู้และศึกษาทางโบราณคดี พื้นที่วิจัยเชิงโบราณคดี นักวิจัยและนักศึกษา ใช้ปราสาทภูฝ้าย เป็นแหล่งศึกษา ศิลปะขอมท้องถิ่น ผังอาคาร และเทคนิคก่อสร้างโบราณ การบันทึกและอนุรักษ์ ข้อมูลจากการขุดแต่งและสำรวจ ช่วยให้เข้าใจการกระจายอิทธิพลวัฒนธรรมขอมในภาคอีสานและการปรับใช้ศิลปะแบบท้องถิ่น แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ท่องเที่ยวเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ปราสาทภูฝ้ายกลายเป็นจุดหมายสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเขมรอีสานใต้ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ชุมชนรอบภูฝ้ายมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เช่น การให้ข้อมูล ไกด์ชุมชน และจัดงานประเพณีเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวศูนย์กลางวัฒนธรรมและพิธีกรรมสมัยใหม่ พิธีกรรมประจำปีและเทศกาลชุมชน ชาวบ้านยังคงจัดพิธีบูชาฤดูกาลทำบุญประจำปี และงานเทศกาลใกล้ปราสาทเพื่อสืบทอดความเชื่อและคติเดิม กิจกรรมส่งเสริมศิลปะและดนตรีท้องถิ่น มีการจัดแสดงดนตรีและนาฏศิลป์เขมร อีสาน ใกล้บริเวณปราสาทเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอดีตและปัจจุบันแหล่งอนุรักษ์และส่งต่อความรู้ การร่วมมือระหว่างนักวิชาการและชุมชน การสำรวจและบูรณะปราสาทช่วยให้เกิดความเข้าใจและภูมิปัญญาท้องถิ่น ถูกสืบทอดไปยังรุ่นต่อไป การจัดแสดงและเผยแพร่ความรู้ ทับหลังและชิ้นส่วนศิลปะบางส่วน ถูกเก็บรักษาและจัดแสดงในวัดท้องถิ่น หรือพิพิธภัณฑ์ เพื่อการเรียนรู้และอนุรักษ์ สัญลักษณ์เชิงภูมิศาสตร์และชุมชนเป็นเครื่องหมายประจำชุมชน ยังคงเป็นภูศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่ สัญลักษณ์ของความศรัทธาและเอกลักษณ์ท้องถิ่น สร้างอัตลักษณ์วัฒนธรรม ปราสาทภูฝ้ายช่วยชูภาพลักษณ์ภูมิทัศน์ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้ชัดเจนทั้งต่อคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว สรุปบทบาทในยุคปัจจุบัน แหล่งเรียนรู้และวิจัยโบราณคดี ศึกษาศิลปะ ผังอาคาร เทคนิคการสร้างหัวข้อสำคัญ ภูมิประเทศและที่ตั้งอยู่บนสันเขาพนมดงรัก ฝั่งอำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ยอดเขาสูงชัน มีโขดหินสีแดงปนเทา เป็นเนินภูเขาไฟเก่า ทำเลเชิงยุทธศาสตร์ เชื่อมโยงชุมชนชายแดนไทยกัมพูชา ประวัติการสร้างในช่วงกลางถึงปลายศตวรรษที่ 16 พุทธศักราช ผังและศิลปะสอดคล้องกับศิลปะแบบเขมรท้องถิ่น Provincial เขมร สร้างโดยชุมชนท้องถิ่น หรือชนชั้นปกครองท้องถิ่น แรงงานเป็นช่างท้องถิ่น และชาวบ้านที่มีความรู้ด้านศิลปะและสถาปัตยกรรม ผู้สร้างและแรงงานท้องถิ่น ไม่มีหลักฐานชัดเจนถึงพระมหากษัตริย์ผู้สร้าง การก่อสร้างสะท้อนความร่วมแรงร่วมใจของชุมชนและชนชั้นปกครองท้องถิ่น ถ่ายทอดฝีมือช่างและภูมิปัญญาท้องถิ่น วัตถุประสงค์ในการสร้าง ศาสนสถานสำหรับพิธีกรรมลัทธิไวยสนพและศูนย์กลางศรัทธาชุมชน แสดงอำนาจและสถานะของชนชั้นนำท้องถิ่น เป็นศูนย์กลางชุมชนและกิจกรรมทางสังคม เช่นพิธีเก็บเกี่ยว ประชุมหมู่บ้าน ถ่ายทอดศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้รุ่นต่อรุ่น ทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ภูมิศาสตร์และพิธีกรรม คุณค่าและความสำคัญ ศิลปกรรม ตัวอย่างศิลปะขอมท้องถิ่น ลวดลายทับหลังพระนารายณ์บรรทมศิลป์ ประวัติศาสตร์ แสดงวิถีชีวิตและบทบาทชนชั้นปกครองท้องถิ่น ศาสนาและพิธีกรรม ศูนย์กลางความศรัทธาและภูศักดิ์สิทธิ์ของชุมชน สังคมและวัฒนธรรม ศูนย์รวมกิจกรรมชุมชน
และการเรียนรู้ศิลปะ ภูมิศาสตร์และสัญลักษณ์ สะท้อนคติจักรวาลและภูมิทัศน์ประวัติศาสตร์ บทบาทในยุคปัจจุบัน แหล่งเรียนรู้และวิจัยโบราณคดี ศึกษาผังและศิลปะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและกิจกรรมชุมชน ศูนย์กลางพิธีกรรมประจำปีและเทศกาล แหล่งอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้แก่คนรุ่นใหม่ เป็นสัญลักษณ์เชิงภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมของชุมชน บทสรุปสารคดี ปราสาทภูฝ้ายไม่ใช่เพียงซากโบราณสถาน แต่เป็นศูนย์กลางศาสนาและวัฒนธรรมของชุมชน แสดงถึงฝีมือช่างท้องถิ่น ความเชื่อ คติจักรวาล และวิถีชีวิตชุมชนชายแดนไทยกัมพูชา ในอดีตจนถึงปัจจุบัน การเรียนรู้และอนุรักษ์ปราสาทภูฝ้ายช่วยให้คนรุ่นใหม่ เห็นคุณค่าและเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน